โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดอย่างเต็มตัวทั้งในแง่ของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดหรือการใช้อุปกรณ์ที่ลดการปล่อยมลพิษเช่นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ความจริงสีเทาที่ทั่วโลกยังไม่อยากพูดถึงนั่นคือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ต้องพึ่งพาแร่หายากหรือแร่เอิร์ธซึ่งการทำเหมืองแต่ละครั้งต้องแลกมาด้วยการทำลายระบบนิเวศอย่างมหาศาลอีกทั้งห่วงโซ่อุปทานกว่าครึ่งโลกก็ยังถูกผูกขาดโดยไม่กี่ประเทศจึงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือระเบิดเวลาทางภูมิรัฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมที่รอวันปะทุที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาทางออกด้วยการงมเข็มในมหาสมุทรเพื่อหาสสารชนิดใหม่มาทดแทนแต่ก็ต้องใช้เวลาทดลองนานนับ10 ปีจนกระทั่งวันนี้ AI ได้เข้ามาทำหน้าที่อ่านงานวิจัยนับแสนชิ้นจนในที่สุดนั้นมันก็ไขสมการที่ซับซ้อนที่สุดจนค้นพบวัสดุแห่งอนาคตได้สำเร็จมันคืออะไรติดตามได้ในอับดุลไฮทูบตอนนี้ครับเมื่อเรานึกถึงพลังงานแห่งอนาคตเรามักจะนึกถึงแสงแดดสายลมและรถยนต์ที่ไร้ท่อไอเสียแต่ว่าสิ่งที่เป็นเสมือนหัวใจที่เต้นอยู่เบื้องหลังการแปลงพลังงานเหล่านั้นให้กลายเป็นกระแสไฟฟ้าและแรงขับเคลื่อนคือ Permanent Magnet หรือแม่เหล็กถาวรประสิทธิภาพสูงแม่เหล็กเหล่านี้ไม่ได้ทำจากเหล็กธรรมดาแต่ต้องผสมธาตุในกลุ่มแร่เอิร์ธเช่นนีโอดีเมียมหรือดิสโพเซียมเพื่อให้ได้พลังแม่เหล็กที่มหาศาลและทนทานปัญหาคือแร่เอิร์ธไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายและการสกัดมันออกมาจากชั้นหินนั้นต้องใช้สารเคมีที่เป็นพิษร้ายแรงสร้างบ่อกากแร่ที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีทำลายทั้งพืชพันธุ์และสุขภาพของมนุษย์ในพื้นที่โดยรอบยิ่งไปกว่านั้นในมิติของความมั่นคงระดับโลกแหล่งผลิตและสายพานการจัดหาแร่เอิร์ธส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในประเทศจีนความพึ่งพาที่สูงเกินไปนี้ทำให้ประเทศมหาอำนาจอื่นๆตกอยู่ในความเสี่ยงเมื่อใดก็ตามที่มีความขัดแย้งทางการค้าหรือภูมิรัฐศาสตร์ซัพพลายเชนของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดทั้งโลกอาจหยุดชะงักได้ทันทีมนุษย์จึงตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเราต้องรักโลกแต่ก็ต้องทำลายโลกในอีกมุมหนึ่งเพื่อสร้างมันขึ้นมาการหาวัสดุทางเลือกที่ไม่มีแร่เอิร์ธผสมอยู่จึงเป็นวาระเร่งด่วนขั้นสูงสุดของมนุษยชาติการค้นพบวัสดุใหม่ไม่ใช่แค่การนำธาตุ 2-3 ตัวมาผสมกันแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการตารางธาตุของมนุษย์นั้นมีธาตุที่นำมาผสมกันได้มหาศาลก่อให้เกิดความเป็นไปได้นับล้านรูปแบบวิธีการวิจัยแบบดั้งเดิมอาศัยการทดลองแบบ trial and error หรือการลองผิดลองถูกในห้องปฏิบัติการซึ่งต้องใช้เวลาสังเคราะห์วัสดุทีละชิ้นและใช้ต้นทุนมหาศาลต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าทฤษฎี Density Functional Theory หรือ DFT เพื่อช่วยคำนวณคุณสมบัติของสสารก่อนสร้างจริงแม้จะช่วยลดเวลาได้บ้างแต่ DFT นั้นก็มีข้อจำกัดอย่างหนักเมื่อต้องคำนวณสสารที่มีโครงสร้างอะตอมขนาดใหญ่หรือสสารที่มีความซับซ้อนของอิเล็กตรอนสูงการคำนวณด้วย DFT อาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนสำหรับวัสดุเพียงชนิดเดียวมนุษยชาติจึงต้องการทางลัดที่ทรงพลังมากกว่าเดิมทางลัดที่ว่านั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องแลบแห่งอนาคตแต่มันถูกฝังอยู่ในอดีตในหอสมุดและฐานข้อมูลงานวิจัยทั่วโลกเป็นเวลาหลายทศวรรษที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองนับครั้งไม่ถ้วนข้อมูลอันล้ำค่าเหล่านี้ถูกตีพิมพ์ในรูปแบบของบทความวิจัยไฟล์ PDF และหน้ากระดาษที่ถูกสแกนเก็บไว้แต่ปัญหาคือข้อมูลเหล่านี้กระจัดกระจายซ่อนอยู่ในรูปประโยคที่ซับซ้อนหรืออยู่ในตารางและกราฟเก่าๆซึ่งคอมพิวเตอร์ทั่วไปไม่สามารถอ่านและทำความเข้าใจได้นี่คือจุดที่ Natural Language Processing NLP และ Large Language Model หรือ LLM ก้าวเข้ามาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์เชียร์ได้พัฒนาระบบ AI ที่มีชื่อว่า GPT Article Extractor ซึ่งใช้ขุมพลังของ GPT-4o ในการทำหน้าที่เป็นทีมผู้ช่วยนักวิจัยอัจฉริยะ AI ตัวนี้ไม่ได้แค่อ่านตัวอักษรแต่มันสามารถทำความเข้าใจบริบทมันถูกแบ่งการทำงานออกเป็นระบบเอเจนต์ตัวหนึ่งทำหน้าที่กวาดสายตาหาชื่อสารเคมีอีกตัวหนึ่งดึงค่าตัวเลขทางฟิสิกส์ออกมาและอีกตัวทำหน้าที่แปลงข้อมูลจากภาพสแกนหนังสือเก่าๆให้กลายเป็นข้อมูลดิจิตอลผลลัพธ์ที่ได้คือ AI สามารถสกัดข้อมูลจากงานวิจัยกว่า 100,000 ฉบับก่อกำเนิดเป็น NMAT Northeast Material Database ฐานข้อมูลแม่เหล็กจากการทดลองจริงที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวบรวมสสารไว้มากถึง 67,573 รายการ
โดยมีรายละเอียดลึกซึ้งไปถึงคริสตัลสตรัคเจอร์หรือโครงสร้างผลึกและระยะห่างของอะตอมนี่คือการขุดพบขุมทรัพย์ทางปัญญาที่มนุษย์หลงลืมไปแล้วนำมาจัดเรียงใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไปเมื่อมีฐานข้อมูล NMAT ความท้าทายต่อไปคือการใช้ Machine Learning เพื่อค้นหาเพชรเม็ดงามแต่แม่เหล็กที่จะนำมาใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดได้นั้นต้องผ่านด่านทดสอบที่โหดหินที่สุดทางฟิสิกส์นั่นคือความร้อนในมอเตอร์ของรถยนต์ EV ที่กำลังเร่งความเร็วบนไฮเวย์หรือในกังหันลมที่หมุนด้วยความเร็วสูงเครื่องจักรเหล่านี้จะแผ่ความร้อนออกมาอย่างรุนแรงและตามกฎของฟิสิกส์เมื่อแม่เหล็กได้รับความร้อนพลังอำนาจแม่เหล็กจะค่อยๆอ่อนแรงลงและเมื่อถึงจุดอุณหภูมิหนึ่งที่เรียกว่า Curie Temperature แม่เหล็กจะสูญเสียความเป็นแม่เหล็กไปอย่างถาวรกลายเป็นเพียงโลหะธรรมดาแม่เหล็กที่ไม่มีแร่เอิร์ธผสมอยู่มักจะมีจุดตายหรืออุณหภูมิคูรีที่ต่ำมากทำให้ใช้งานจริงไม่ได้นักวิจัยจึงใช้โมเดล ML ชั้นนำอย่าง Random Forest XGBoost และ Ensemble Neural Network มาเรียนรู้จากฐานข้อมูล NMAT เพื่อสร้างโมเดลพยากรณ์ว่าสารประกอบเคมีรูปแบบใดที่ยังไม่เคยมีใครผสมขึ้นมาบนโลกจะสามารถทนทานต่อความร้อนทะลุขีดจำกัดที่500เคลวินได้ผลปรากฏว่าโมเดล AI นั้นสามารถเรียนรู้ความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างโครงสร้างอะตอมกับคุณสมบัติทางแม่เหล็กและสามารถทำนายอุณหภูมิคูรีได้อย่างแม่นยำโดยมีความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยเพียงประมาณ56เคลวินเท่านั้นซึ่งถือเป็นความแม่นยำระดับก้าวกระโดดในวงการวิทยาศาสตร์ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการยอมรับเพราะ AI มักถูกวิจารณ์ว่าเป็นกล่องดำคือมันให้คำตอบที่ถูกต้องออกมาแต่มนุษย์ไม่รู้เลยว่ามันคิดหรือใช้ตรรกะอะไรในการตัดสินใจหากนักวิทยาศาสตร์จะนำงบประมาณมหาศาลไปลงทุนสร้างวัสดุตามที่ AI บอกพวกเขาต้องรู้เหตุผลเบื้องหลังเพื่อไขปริศนานี้ทีมวิจัยได้นำเทคนิค Chap Analysis ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี Explainable AI หรือ AI ที่สามารถอธิบายตัวเองได้เข้ามาผ่าตัดกล่องดำของโมเดลภาพที่ปรากฏต่อสายตานักวิจัยนั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง AI ไม่ได้แค่จำสถิติแต่มันค้นพบกฎทางฟิสิกส์ด้วยตัวมันเอง Chap Analysis เปิดเผยว่าปัจจัยที่ทรงอิทธิพลที่สุดที่ AI ใช้ตัดสินว่าแม่เหล็กจะทนความร้อนได้หรือไม่คือ Average Magnetic Moment หรือค่าเฉลี่ยโมเมนต์แม่เหล็กของอะตอมรองลงมาคือสัดส่วนของธาตุเหล็กและโคบอลต์รวมถึงน้ำหนักอะตอมข้อมูลเหล่านี้สอดคล้องกับหลักทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์และเคมีเชิงฟิสิกส์อย่างสมบูรณ์แบบการที่ AI สามารถอธิบายเหตุผลที่สอดคล้องได้ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในระดับที่นักวิทยาศาสตร์จะเปิดทางให้ AI เป็นผู้นำทางในการค้นหาขั้นสุดท้ายและแล้ววินาทีแห่งประวัติศาสตร์ก็มาถึงหลังจากการที่ AI ผ่านการเรียนรู้งานวิจัยนับแสนชิ้นเข้าใจกฎของฟิสิกส์และถูกลับคมโมเดลจนแม่นยำมันก็ถูกส่งเข้าไปในสมรภูมิของฐานข้อมูล Material Project ซึ่งรวบรวมโครงสร้างของวัสดุนับแสนชนิดที่คอมพิวเตอร์คำนวณไว้ว่าสามารถดำรงอยู่ได้แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เคยมีใครทดลองสร้างมันขึ้นมาในโลกความจริงหน้าที่ของ AI คือการร่อนตะแกรงหาสสารที่มีศักยภาพเป็นเฟอโรแมกเนติกหรือแม่เหล็กถาวรและแอนติเฟอโรแมกเนติกหรือวัสดุต้านแม่เหล็กภายในเวลาไม่กี่นาที AI ก็คายผลลัพธ์ที่เป็นดั่งสูตรลับพลิกโลกออกมามันคือรายชื่อของสสารชนิดใหม่จำนวน25ชนิดที่เป็นเฟอโรแมกเนติกที่ทนความร้อนได้สูงเกิน500เคลวินและอีก13ชนิดที่เป็นแอนติเฟอโรแมกเนติกทนความร้อนได้เกิน100เคลวินและที่สำคัญที่สุดคือวัสดุเหล่านี้ปราศจากแร่หายากโดยสิ้นเชิงตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดคือสูตรทางเคมี Ga3FeCO8Si หรือการผสมกันของกัลเลียมเหล็กโคบอลต์และซิลิคอนซึ่ง AI ทำนายว่ามันจะมีอุณหภูมิคูรีสูงทะลุ 1,151 เคลวินหรือกว่า870องศาเซลเซียสเป็นระดับความทนทานต่อความร้อนที่น่าเหลือเชื่อโดยใช้วัสดุที่หาได้ทั่วไปบนผิวโลกและนี่คือ25แคตตาล็อกวัสดุแห่งอนาคตที่รอให้มนุษย์นำไปสังเคราะห์ในห้องแลบซึ่งอาจจะกลายมาเป็นแม่เหล็กขับเคลื่อนรถยนต์ EV ของเราในทศวรรษหน้าการค้นพบแม่เหล็กสูตรใหม่25ชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางวิศวกรรมวัสดุแต่นี่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเรากำลังก้าวออกจากยุคที่วิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนด้วยกระบวนทัศน์สร้างขึ้นมาก่อนแล้วค่อยดูผลลัพธ์
ไปสู่ยุคทำนายผลให้ชัดเจนก่อนแล้วจึงค่อยลงมือสร้างกระบวนการทั้งหมดนี้เปลี่ยนกรอบเวลาที่เคยต้องใช้เวลานานนับร้อยปีให้เหลือเพียงไม่กี่นาทีความสำเร็จของโมเดลอัจฉริยะนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของแม่เหล็กปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์กำลังนำระบบนี้ไปประยุกต์ใช้อ่านงานวิจัยเพื่อสร้างซูเปอร์คอนดักเตอร์ตัวนำยิ่งยวดที่ไม่มีความต้านทานไฟฟ้าเทอร์โมอิเล็กทริกวัสดุเปลี่ยนความร้อนทิ้งเป็นกระแสไฟฟ้าและแม้แต่วัสดุเก็บกักไฮโดรเจนแห่งอนาคตนี่คือก้าวใหม่ของการวิจัยเมื่อ AI ไม่ได้มาเพื่อแทนที่นักวิทยาศาสตร์แต่ว่ามาทำหน้าที่เป็นเข็มทิศนำทางปลดล็อกข้อจำกัดของสมองมนุษย์หรือความจริงแล้วการกอบกู้อนาคตของโลกนั้นอาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่การขุดเจาะพื้นดินให้ลึกลงไปแต่อาจเริ่มต้นจากการให้ AI ดำดิ่งลงไปในหน้ากระดาษแห่งความรู้ที่มนุษย์เคยสร้างไว้นั่นเอง CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ